สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะให้เสียงภาษาไทยโดยพันธแม่ที่หายหน้าไปนานกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปเที่ยวกันยังพิพิธภัณฑ์ในเวนิสนะคะโดยเด็กๆนั้นให้ความสนใจกันมากๆเลยทีเดียวยังไงแล้วมาเวนิสก็อย่าลืมติดตามกันนะคะฝากกดซับตะไคร้กดใบมะกรูดให้ช่อง NT Live in Italy ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับยังไงแล้วโอกาสถัดไปเราได้เจอกันอีกแน่นอนกับทีมงานพันธแม่นั่นเองครับ